เป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชผู้จัดการคนดังเอสุภชัยและดาราสาวเบ้นปุญญาภรณ์เมื่อได้ทราบข่าวว่าพายุโซนร้อนปลาบึกได้เปลี่ยนทิศไปขึ้นฝั่งบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชบ้านเกิดในช่วงค่ำวันนี้ทั้งคู่จึงขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้ช่วยคุ้มครองพี่น้องชาวใต้ให้ปลอดภัยค่ะด้านสาวใต้ชาวสงขลาอย่างนูเล็กกากาและนานาไรบีนาก็ไม่พลาดส่งความห่วงใยด้วยเช่นกันทั้งโพสต์ภาพเบอร์โทรศัพท์ฉุกเฉินหากมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นให้ประชาชนได้รับรู้อีกด้วยค่ะส่วนคุณแม่ยังสวยเจนสุดาปานโตก็ได้รับผลกระทบจากพายุปลาบึกด้วยเช่นกันหลังไปพักผ่อนกับครอบครัวที่เกาะยาวน้อยจังหวัดพังงาและมีการสั่งห้ามเรือเข้าออกจึงจำเป็นต้องอยู่พักบนเกาะต่อฝากนารีปีทองเบลล่ารานีและพิธีกรคนเก่งหนุ่มคงกระพันแม้จะไม่มีญาติพี่น้องอาศัยอยู่ที่ภาคใต้แต่ก็ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวใต้ให้ผ่านพ้นภัยธรรมชาติในครั้งนี้ไปได้ค่ะ